สวัสดีค่ะพี่น้องชื่อยุภาพรสังทองนะคะชื่อเล่นชื่อพาค่ะก่อนหน้านี้เป็นคริสเตียนมานานแล้วไม่ได้รู้จักไฟของพระเจ้าแล้วก็หลงจากทางของพระเจ้ามาประมาณ10 กว่าปีเมื่อชีวิตเราเริ่มแย่เราแบบเหมือนโดนโกงเราเป็นหนี้เวลานั้นเรากลับมาหาพระเจ้าเราอธิษฐานในเวลานั้นก็ฟังคลิปแล้วก็รู้จากไฟพระเจ้าผ่านคลิปเราแสวงหาพระเจ้าพระเจ้าปลดหนี้ให้เราภายใน3 อาทิตย์แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าเมื่อเราแสวงหาพระเจ้าด้วยสุดใจไปรับไฟที่หมอวรุณใช่ไหมคะวันที่18-19เราก็อธิษฐานกับพระเจ้าบอกกับพระเจ้าว่าขอพระเจ้าก่อนที่จะไปรับไฟอะค่ะเรามีอธิษฐานโดยพระวิญญาณอธิษฐานภาษาแปลกๆในกลุ่มผู้ชื่นชมผู้ชุ่มบานก็คือผู้สูงวัยแล้วก็ชื่นชมแล้วก็มีกลุ่มอธิษฐานตอน5 ทุ่มตอนที่เราอธิษฐานเราขอกับพระเจ้าว่าขอพระเจ้าเปลี่ยนชีวิตเราขอพระเจ้าให้ชีวิตที่ไม่ดีของเราหลุดหายไปมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเราขอพระเจ้านำครอบครัวของเราที่ยังไม่เชื่อพระเจ้าให้กลับมาหาพระเจ้าและพระเจ้าก็ให้คำตอบให้แม่ที่ตาบอดมองไม่เห็นหมอฟันธงแล้วว่ายังไงก็มองไม่เห็นไม่มีทางรักษาได้หมอไม่รักษาแล้วผ่าตัดก็แล้วเลเซอร์ก็แล้วเราก็ตัดสินใจไปชวนแม่วันที่17เราก็คิดว่าแล้วแต่พระเจ้าเราก็พูดคำเดียวว่าแม่วันที่18เนี่ยพรุ่งนี้อาจารย์หมอวรุณเขาสามารถรักษาได้ในเรื่องของตาแม่จะไปไหมเราพูดแค่นั้นแม่บอกว่าแม่ไปวันที่18พาแม่ไปแม่แบบตามองไม่เห็นเลยค่ะเป็นสีขาวหมดเลยไม่เห็นอะไรเลยไหวๆก็เป็นสีขาวแต่พอเมื่อไปรับไฟจากหมอวรุณวันที่18แม่นั่งอยู่แม่เห็นเงาคนเดินขอบคุณพระเจ้าแล้ววันที่19แม่บอกว่าแม่อยากไปอีกแล้ววันนั้นหมอวรุณก็วางมือรักษาแม่ก็บอกเหมือนกับแม่มีความหวังแม่เชื่อว่าตาของแม่จะมองเห็นแม่ได้ฟังคลิปของหมอวรุณแล้วแม่ก็เชื่อว่าหมอวรุณจะรักษาไม่ใช่พระวิญญาณของพระเจ้าจะรักษาตาของแม่ได้แม่ฟังหมอวรุณทุกวันและแม่มีความหวังแม่อธิษฐานกับพระเจ้าว่าขอให้แม่เดินมาโบสถ์เดินมาโดยที่ไม่ต้องมีคนจูงแม่ให้แม่มองเห็นและเดินมาเหมือนพระเจ้าเพิ่มความเชื่อให้กับแม่แล้วแม่ก็บอกว่าถ้าตาแม่เห็นหลานแม่ก็จะมาเชื่อคนในครอบครัวแม่ก็จะมาเชื่อแม่เชื่อแบบนั้นและเราเชื่อว่าพระเจ้าก็จะตอบคำอธิษฐานของแม่ด้วยเอเมนแล้วพระพรของพระเจ้าก็ลงมาเหนือเรามากมายเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราเมื่อเราอธิษฐานในวันทุกคืน20 ทุ่มถึงเที่ยงคืนเราอธิษฐานโดยไฟของพระเจ้าเราพูดภาษาแปลกๆการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของเราเมื่อเราไปรับไฟกับหมอวรุณด้วยการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นคำอธิษฐานของเราเปลี่ยนไปเราขอกับพระเจ้าว่าพระเจ้าขอไฟของพระองค์ที่ลงมาเผาหยากเยื่อและเนื้อหนังของเราเผาสิ่งที่ไม่ดีของเราออกไปให้หมดให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของเราให้มีคำพูดที่หนุนใจพี่น้องให้มีคำพูดที่เต็มไปด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าเป็นคำพูดที่ก่อสร้างเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันให้คริสตจักรที่จะโตขึ้นและอธิษฐานกับพระเจ้าว่าเราขอปฏิเสธสิ่งที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าสิ่งที่ทำให้แตกแยกในคริสตจักรสิ่งที่ทำให้เรานินทาว่าร้ายกันสิ่งที่ทำให้เราใส่ร้ายกันสิ่งที่เราให้แตกลกแตกหลับขอให้มันออกไปให้หมดเราขอปฏิเสธสิ่งเหล่านี้แล้วขอให้คริสตจักรของน้ำองุ่นแห่งนี้ที่จะเต็มเป็นล้นด้วยไฟของพระเจ้าไหลลงมาเหนือพี่น้องทุกคนเหล่าผู้เชื่อแล้วขอพระเจ้าปลดปล่อยเมื่อมีคนไม่สบายเข้ามาการรักษาเกิดขึ้นพระเจ้าจะปลดปล่อย
และพระเจ้าจะให้เราผู้เชื่อทั้งหลายวางมือคนป่วยแล้วจะหายและพระเจ้าจะเปิดข้างท้องฟ้าของพระองค์พระเจ้าจะเทพระพรลงมาอย่างเหลือล้นพี่น้องที่มีหนี้สินพระเจ้าจะทำลายสิ่งเหล่านั้นสิ้นและพระเจ้าจะให้ทุกคนมั่งมีแล้วไฟของพระเจ้าจะล้นไม่ใช่ไฟแค่นิดเดียวแต่จะล้นอยู่ในชีวิตของเราแล้วออกไปสู่ครอบครัวของเราไม่เห็นแล้วก็มารับเชื่อออกไปสู่ตำบลของเราอำเภอของเราจังหวัดของเราแล้วทุกคนจะรับเชื่อบอกขอพระเจ้าให้เราเห็นการอัศจรรย์ของพระองค์เกิดขึ้นท่ามกลางเราให้ปากของเราพูดถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าตลอดเวลาสิ่งที่ไม่ดีที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าของพระเจ้าทำลายมันให้สิ้นฮาเลลูยาเมื่อเราอธิษฐานทุกคืนเราเห็นเหมือนพระเจ้าตอบเราข้าพเจ้าไม่รู้ว่าข้าพเจ้าจะอธิษฐานแบบไหนข้าพเจ้าบอกว่าพระเจ้าขอสอนข้าพเจ้าสอนให้ข้าพเจ้าอธิษฐานเป็นสอนให้ข้าพเจ้าอธิษฐานที่เต็มไปด้วยไฟของพระเจ้าแล้วพระเจ้าก็ให้ข้าพระองค์วันที่21 22ใช่ไหมคะมีงานที่หาดใหญ่เราไม่ได้ไปแต่วันที่22ตอนกลางคืน5 ทุ่มเราเข้ากลุ่มอธิษฐานทุกคนที่มาในกลุ่มอธิษฐานไปรับไฟจากหมอวรุณมาพี่น้องรู้ไหมคะว่าวันนั้นทุกคนได้รับไฟเต็มล้นมากข้าพระองค์เข้าไปกลุ่มอธิษฐานข้าพระองค์แสวงหาข้าพระองค์ดูดไฟของผู้ที่ไปในวันนั้นพอล้นออกมาเหนือข้าพระองค์ทั้งร้องไห้ทั้งหัวเราะเต็มไปด้วยไฟของพระเจ้าเพราะการเต็มล้นของพระเจ้าเกิดขึ้นในพี่น้องที่ไปรับไฟมาพอวันที่23ข้าพเจ้าก็อธิษฐานฟังคลิปของหมอวรุณแล้วข้าพเจ้าก็อธิษฐานว่าพระเจ้าขอทรงสอนข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าจะอธิษฐานเป็นภาษาแปลกๆแล้วเกิดผลพอวันที่24ข้าพเจ้าก็เหมือนพระเจ้าโดนใจข้าพเจ้าก็เปิดคลิปของหมอวรุณในช่วงที่รับไฟแล้วข้าพเจ้าก็วางไว้บนหัวข้าพเจ้าแล้วข้าพเจ้าก็ใส่หูฟังแล้วพี่น้องก็อธิษฐานกันข้าพเจ้าก็วางมือลงไปขอไฟข้าพเจ้าจะดูดไฟจากที่ข้าพเจ้าได้ยินลงมาให้พี่น้องที่อธิษฐานกับข้าพเจ้าจะดูดมาข้าพเจ้าจะดูดแต่สิ่งดีๆแล้วหลังจากนั้น2 วันการอธิษฐานเราก็เต็มล้นแล้วผู้ที่มาได้ฟังก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วเมื่อวานนี้การอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นกับพี่พันนีลูกน้องกายอะค่ะเสียบปลั๊กเตารีดไว้แล้ววางอยู่บนที่นอนและพี่พันนีก็มาอธิษฐานภาษาแปลกๆ 4-5 ชั่วโมงเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะพี่น้องพี่พันนีไปเห็นอีกทีหนึ่งเป็นแค่รอยเฉยๆไม่ได้ไหม้นี่คือการปกป้องของพระเจ้าเกิดขึ้นท่ามกลางเหล่าผู้เชื่อขอพระเจ้าได้รับเกียรติขอสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าค่ะ